สวัสดีครับผมนายพานุพงษ์ทรัพย์วิศวกรรมเครื่องกลรหัส595121001นะครับวันนี้ก็จะมาวาดรูปมินิโปรเจกต์นะครับโดยรูปที่จะใช้ก็จะเป็น Engine Cylinder Head นะครับก็จะเป็นฝาวาล์วไอฝาลูกสูบครับขอให้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มวาดกันเลยครับเริ่มต้นนะครับให้เรามาที่ Top Plane กันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะวาดนี่นะครับ Center Rectangle นี้เราใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น165.1นะครับโอเคเราก็มาทำการ Fixture Extrude ขึ้นมานะครับ63.5หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ระนาบนี้นะครับทำการ Sketch ก็คือวาดวงกลมนะครับขึ้นมา3อันแล้วก็ Diameter ของวงกลมนะครับจะให้เป็น127ทั้ง3วงนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ Diameter เท่ากันแล้วก็ระยะห่างอันนี้จะเป็น146.05แบบนี้นะครับแล้วก็มากดเลขจุดทั้ง3จุดอันนี้นะครับให้เป็น horizontal โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้ทำการ extrude cut เข้าไป2.54นะครับกดตกลงครับโอเคแล้วเราก็มาเลือกสเก็ตในหน้านี้นะครับสเก็ตวาดวงกลมขึ้นมา2วงแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เซนเตอร์ไลน์นี่แล้วก็มากดวงนี้กับวงนี้นะครับให้มีขนาดSmart Dimension นะครับวงนี้เท่ากับ50.8นะครับทั้ง2วงระยะห่างก็จะเป็น60.96นะครับแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็มาทำการ Extrude Cut ลงไป2.54เหมือนเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็มาสเก็ตระนาบนี้นะครับทำการ Convert Entity Feature Extrude Boss Base ออกไป 12.7 นะครับขยายด้านข้างออกทั้ง2ข้างเลยนะครับ
เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้มาเลือกที่ระนาบนี้แล้วก็ทำการสเก็ตนะครับวาด Center Rectangle ขึ้นมานะครับ Rectangle ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็สร้าง Center Line จากจุดนี้มาจุดกึ่งกลางอันนี้ใช้ Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดของเส้นนี้เท่ากับ 31.75 นะครับ อันนี้ 38.1 ระยะห่างก็เป็น 151.13 นะครับ151.13โอเคแล้วหลังจากนั้นก็จะมาใช้อันนี้นะครับ Sketch Fillet นี้แล้วก็ใช้ Smart Dimension นะครับบอกขนาดออกไปเป็น 6.35 นะครับขอแผ่ฟิลเลตใหม่เป็น 6.35 โอเคครับตกลงแบบนี้เมื่อเสร็จแล้วก็กดออกจากสเก็ตนะครับมาที่คำสั่ง Loft Cut ที่อยู่ในฟีเจอร์นะครับ Loft Cut กับระนาบนี้กับระนาบนี้อันนี้โปรไฟล์นะครับอันนี้นะครับเรามาเลือกค่าที่อันนี้นะครับ Start and End เป็น Normal to Profile นะครับแล้วอันนี้ก็เป็น Normal to Profile เหมือนกัน Apply on นี่นะครับโอเคกดตกลงนะครับโอเคมันก็จะทำการนี่นะครับทำรูให้แบบนี้เมื่อเสร็จก็กดเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับให้สลับมาด้านนี้แล้วก็ทำการสเก็ตสร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ
31.75 กับ 38.1 แล้วก็สร้างเซ็นเตอร์ไลน์ขึ้นมาจากจุดนี้ครับไปจุดตรงกลางตรงนี้ตรงนี้ให้มันเป็นนี่นะครับ horizontal กันแล้วก็ระยะห่างจากของเส้นนี้เป็น77.47นะครับโอเคแล้วก็มาทำการฟิลเลตค่าเท่าเดิมนะครับ 63.5 แล้วกดตกลงโอเคครับแล้วก็กดออกจากสเก็ตนะครับนี้เราก็มาที่ล็อกคัทเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับเมื่อกี้โอเค Start and End Content เป็น Normal to Profile นะครับทั้ง2อันเจอแล้วนะครับโอเคกดตกลงครับผมจะทำการเจาะรูให้เหมือนอันเมื่อกี้นะครับแบบนี้หลังจากนั้นให้เลือกระนาบนี้นะครับมาทำการสเก็ตนี่ครับสร้างวงกลมลงมาSmart Dimension นะครับกำหนดขนาดเป็น 6.35 6.35 เหมือนกันนะครับโอเคกดตกลงครับแล้วก็คลิกที่วงกลมอันนี้กับคอนโทรลอันนี้ครับให้เป็น tangent กันซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับวงนี้กับวงนี้ tangent กันนะครับขออภัยครับ make ไป concentric นะครับ concentric แล้วก็มาฟีเจอร์กด extrude cut เนี่ยครับเลือกเป็นทางออนี่นะครับโอเคกดตกลงเราจะเจาะรูให้แบบนี้นะครับแล้วก็มาที่คำสั่ง fillet เป็น 2.54 อันนี้กับอันนี้นะครับกดตกลงหลังจากนั้นก็มาใช้คำสั่ง Liner Pattern นะครับขยับออกไปทั้งหมด3อันระยะ 146.05
เคเส้นอันนี้ที่เราจะใช้เลือกเป็นเส้นนี้นะครับโอเคเราก็จะได้รูปมานี้นะครับอันนี้แล้วก็มาเลือกอันที่เราต้องการจะนั่นเพิ่มนะครับเป็น Cut Extrude 3 Cut Extrude 2แล้วก็อันนี้Cut Extrude นี่ไม่ต้องนะครับเดี๋ยวขอไปสักครู่นะครับโอเคมานี้แบบนี้นะครับ Cut Extrude ไม่ต้องลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดตกลงไปโอเคครับแล้วเราก็มาที่Liner Pattern กันหน่อยนะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลือกแบบนี้แล้วก็กดที่อันนี้โอเคแล้วก็เลือกตัวนี้นะครับกดตกลงโอเคนะครับเราก็จะทำการ Liner Pattern ออกมาได้แบบนี้โอเคเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับครับเมื่อเสร็จจากตรงนี้นะครับให้เรามาเลือกหน้านี้หน้าแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็เราจะทำการสเก็ตนะครับโดยการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็ใช้ Smart Dimension บอกขนาดนะครับเป็น19กับ50.8แล้วก็ระยะห่างระหว่างจุดนี้กับอันนี้เป็น9.52ส่วนระยะนะครับห่างจากด้านนี้กับด้านนี้เป็น38.1โอเคครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จก็ให้มาที่ Extrude Workbench นะครับทำการ Extrude ออกมาครับระยะ202จุดขออภัยครับ22.23ครับเมื่อทำการ Extrude เสร็จแล้วให้เราเลือกระนาบด้านนี้มาทำการสเก็ตต่อนะครับโดยมาให้เราหาจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับสร้างวงกลมออกมาและให้ขนาดมันเท่ากับ25.5ขอไปครับ25.4แล้วทำการ Extrude Cut เมื่อทำการ Extrude Cut เสร็จนะครับให้เรามาสเก็ตที่ระนาบนี้อีกรอบหนึ่งให้เราใช้คำสั่ง Point นะครับนี่นะครับลากขึ้นไปแบบนี้แบบนี้นะครับ
ก็ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดเลยนะครับจากขอเป็นครับนี่ครับกดจากเส้นนี้ได้เลยนะครับเป็น 20.32 แบบนี้นะครับโอเคนะครับมันได้เส้นแบบนี้เสร็จก่อนยังไม่หมดนะครับโอเคให้กดออกจากสเก็ตนะครับเมื่อเสร็จแบบนี้แล้วก็มาที่ฟีเจอร์แล้วกด Wizard รอบนี้นะครับเราใช้รูปแบบนี้โอเคนะครับเราเลือกเป็นอันนี้นะครับแล้วก็มาปรับขนาดนะครับเป็นแบบนี้ Bottom Tapping Hole แล้วก็ไซส์ที่เราใช้ครับเป็น1/4/20แบบนี้นะครับนี่นะครับปรับตามตัวเลขของผมเลยนะครับส่วนนี้เป็น322.58อันนี้เป็น16.51แบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็ปรับได้ตามนี้นะครับโอเค
นะครับแล้วก็มากดเลือกได้เลยนะครับกดปุ๊บเสร็จแล้วกดตกลงนะครับแบบนี้นะครับช่องที่จะได้จะเป็นช่องแล้วหลังจากนั้นก็มากดที่หน้านี้ต่อนะครับทำการสเก็ตเลือกเซนเตอร์ไลน์ขึ้นมานะครับแล้วก็กด exit sketch นะครับมาที่ Hover Wizard อีกรอบนะครับแล้วนี้เราก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับเป็น 16.51 ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ position ได้เลยครับเลือกจุดหน้านี้นะครับตรงกลางอันนี้กับตรงกลางอันนี้นะครับกดตกลงมันก็จะมีการเจาะรูให้เราแบบนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วให้เราทำการเลือกไลท์เพนนะครับแล้วก็เลือกสเก็ตแบบนี้นะครับทำการวาดเส้นตรงนี้นะครับปุ๊บเราก็ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดเลยนะครับเป็น 20.29 แล้วก็อันนี้องศาเท่ากับ 25แล้วก็มาเลือกฟีเจอร์นะครับคำสั่งนี่นะครับโอเคเราต้องกด exit sketch ก่อนแล้วก็มาคำสั่ง place นะครับ plan กดเลือกที่ right pane นะครับแล้วก็ให้มาคลิกกับเส้นที่เราสร้างไว้ตอนแรกนะครับแบบนี้แล้วกดตกลงแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาสเก็ตที่เส้นนี้นะครับโอเคครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็มานี่เราจะมาสร้างวงกลมนะครับตรงนี้เราก็ใช้ Smart Dimension นะครับบอกขนาดไปเลยว่าอันนี้นะครับ diameter เท่ากับ 12.7
ก็ความห่างจากจุดศูนย์กลางกับเส้นตรงนี้นะครับเป็น37.37แล้วก็ระยะห่างจากขอบจะเป็น120.65โอเคแบบนี้นะครับให้เรามาทำการคัด extrude เลยนะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็เลือกเป็นทางออกนะครับตรงนี้นี้2จุดแล้วก็มีกดที่ direction tool นะครับเหมือนกันนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็กดตกลงมันก็จะเด้งทะลุมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ไปกดที่อันนี้รอบหนึ่งแบบนี้นะครับกดสร้างวงกลมนะครับที่จุดตรงกลางวงกลมอันนี้แล้วก็ Smart Dimension นะครับบอกขนาดไป31.75แล้วก็มาที่ฟีเจอร์ทำการคัด Extrude นะครับเหมือนเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกระยะตรงนี้ด้วยเป็น5 2อันนะครับdirection tool ไม่ต้องนะครับกดปิดไปแล้วก็มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วกดดับด้วยนะครับแบบนี้มันก็จะเป็นปลายกว้างแบบนี้ครับกดตกลงได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราต้องทำการแก้ขนาดอันวงกลมอันนี้นะครับระยะมันนี่ครับระยะตรงนี้เป็น41โอเคกดตกลงได้เลยครับ
นะครับแบบนี้โอเคครับเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะพลิกด้านนี้เดี๋ยวกดซ่อนเพียงนี้ก่อนครับพลิกมาที่ด้านนี้เราจะมาทำการสเก็ตที่ด้านนี้อีกรอบนึงนะครับโดยการวาดวงกลมในจุดตรงนี้เราก็เลือกวงกลมทุกอันนะครับอันนี้นะครับเท่ากันแล้วก็กำหนดขนาดนะครับ28แล้วก็มาที่คำสั่ง Extrude Cut นะครับลงไป 7.62 กดตกลงแล้วก็มากดที่คำสั่ง Liner Pattern นะครับอันนี้Direction ที่เราใช้ก็จะเป็นเส้นนี้แล้วก็มานี่เลยครับแบบนี้กดตกลงครับเราจะมาลองเลือกดูก็จะได้เป็นแบบนี้โอเคนะครับก็รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับซ่อนครับนี่นะครับก็อันนี้ผมขอจบการวาดฝาสูบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวต้องขออภัยนะครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมลืมมองว่าผมลืม Liner Pattern ตรงนี้นะครับต้องขอแก้ด้วยจริงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาขอแก้งานอีกสักแป๊บนึงนะครับมาที่คำสั่ง Liner Pattern เหมือนเดิมนะครับกดเส้นนี้นะครับแล้วก็เลือกชิ้นส่วนที่เราต้องการจะนั่นแบบนี้นะครับ4อันระยะก็ใช้ดังนี้เลยนะครับกดตกลงได้เลยนะครับเดี๋ยวก็นึงนะครับเราก็ต้องมาดูว่าตรงนี้ด้วยกดตกลงยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวไป edit feature เพราะเรายังไม่ทำการเลือกอันนี้อันนี้นะครับต้องกดตกลงโอเคครบแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะทำการ fillet ขอบอันนี้นะครับโอเคนะครับเมื่อกี้เรา fillet นะครับ fillet ใหม่เป็น 25.4 นะครับทั้ง4ด้านแบบนี้นะครับกดตกลงโอเคครับเรียบร้อยนะครับก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนื่องจากเมื่อกี้มีข้อผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ